ค่ะวันนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ G.I.T มาทำเวิร์กช็อปในวันวาเลนไทน์อันนี้ก็คือประดับอัญมณีทั้งหมด G.I.T เนี่ยจะเป็นใบรับรองใบหนึ่งที่เอาไว้สำหรับเวลาคุณสนใจที่จะซื้อเครื่องประดับต้องมีใบรับรองเพื่อบอกว่าค่าของน้ำหนักเนี่ยประมาณเท่าไหร่เป็นของแท้หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นศูนย์วิจัย G.I.T อยู่ที่ BTS ช่องนนทรีย์แล้วก็ BTS สารแดงสามารถเดินทางจาก BTS ช่องนนทรีย์เดินตรงมาได้เลยตรงข้ามถนนเลยส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจัดแสดงเครื่องประดับสมัยอยุธยาสุโขทัยไพลินเป็นยังไงหรือว่าเครื่องประดับอื่นๆเป็นยังไงอยากให้มาดูเพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยหรูหรามากเลยจริงๆอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการแนะนำว่าแต่ละอย่างคืออะไรบ้างเขาก็จะมีการอธิบายว่าเหรียญทองรูปพรรณ 96.5 มันมีข้อมูลอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะนี่เมื่อกี้ยังไม่ได้พาไปดูอะเมทิสเนี่ยมันจะเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งที่มีความแวววาวจริงๆถ้าคนเล่นอัญมณีจะรู้จักเลยแล้วมันจะมีอีกหลายๆแร่ธาตุที่ดังๆส่วนใหญ่เราก็รู้จักกันแค่หยกใช่ไหมแต่จริงๆมันมีอัญมณีหลายๆอย่างที่คุณจะต้องทำความรู้จักเพิ่มขึ้นอย่างอะไรนะTourmaline ใช่ไหม Rubitites Garnet หรือว่าอัญมณีอื่นๆนี่ก็จะมีหลายๆอัญมณีเลยใช่สวยมากเดี๋ยวจะไปทำเวิร์กช็อปในวันวาเลนไทน์ต่อแล้วเจอกันค่ะถ้าอบแล้วมันไม่ได้คิดลองดูได้ค่ะ
หนูเป็นอันเดียวกันอ่ะ พี่เลยแบบ